มินจีฮานิดานิเอลแฮรินเฮเยอินพวกเธอคือวง New Jeans เกิร์ลกรุ๊ปที่ได้สร้างสถิติมากมายโดยคอนเซปต์ที่เป็นเอกลักษณ์เพลงที่ได้กระแสตอบรับเป็นอย่างดีและถือได้ว่าเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ของวงการ K-POP อันยองสวัสดีครับทุกคนเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักกับวงเกิร์ลกรุ๊ป New Jeans กันอยู่แล้วไม่มากก็น้อยซึ่งหลังจากที่โอติงได้เคยเล่าเรื่องของวง New Jeans ตั้งแต่ในคลิปโอติงน้ำจิ้มเมื่อช่วงเดบิวต์ปี 2022 และก็มีป้ายยาสมาชิกครบทุกคนแล้วในคลิปนี้โอติงก็จะมาย้อนรอยจุดเริ่มต้นอีกหนึ่งครั้งและเสริมเพิ่มเติมโดยความสำเร็จต่างๆไปจนถึงเรื่องของปมประเด็นขัดแย้งภายในค่ายเครือไฮป์จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นก็ไปดูกันเลยก่อนจะไปรับชมเรื่องราวของวง New Jeans ก็ขอฝากช่องทาง Membership ของช่องโอติงและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติงนะครับสำหรับใครที่ตามวงการ K-POP มาอย่างต่อเนื่องต้องบอกเลยว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักกับ New Jeans พวกเธอถือได้ว่าเป็นหนึ่งในวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีผลงานโดดเด่นมากๆนับตั้งแต่การเดบิวต์ปีแรกโดยนอกจากเรื่องผลงานเพลงแล้วพวกเธอก็ได้รับความนิยมมากๆโดยมีอิทธิพลทั้งในวงการแฟชั่นวงการอาหารวงการไอทีวงการการศึกษาธนาคารกีฬาและที่สำคัญสมาชิกในวงต่างได้รับการพูดถึงอย่างต่อเนื่องโดยติดชาร์ตลำดับต้นๆของคนดังในวงการเพลง K-POP ที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องสำหรับจุดเริ่มต้นของวงเราเคยเล่าไว้แล้วในคลิปโอติ่งน้ำจิ้มแต่ว่าวันนี้เราจะเพิ่มรายละเอียดบางอย่างเพิ่มเติมมากขึ้นภายหลังจะมีการเปิดเผยโดยมินฮีจิน CEO ของค่าย Adore นั่นเองและมินฮีจินคือใครกันล่ะสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเธอต้องบอกเลยว่ามินฮีจินนั้นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในวงการเพลง K-POP ตั้งแต่ยุค Generation 2 โดยก่อนหน้านี้เธอเคยรับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์หรือ Creative Director ของค่าย SM Entertainment เธอเคยฝากผลงานอยู่เบื้องหลังในการวางคอนเซปต์ให้กับวง Girls' Generation FX Red Velvet รวมถึงวงบอยกรุ๊ปอย่าง SHINee กับ EXO อีกด้วยมินฮีจินเริ่มต้นจากการเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ที่เข้าทำงานให้กับ SM ตั้งแต่ปี 2002 ซึ่งก็เริ่มงานตั้งแต่ยุคของทงบังชิงกิช่วงยังแอคทีฟอยู่เลยก่อนจะค่อยๆขยับตำแหน่งมารับหน้าที่เป็น Creative Director บทบาทของเธอมีทั้งการดูแลวงการวางคอนเซปต์อาร์ตเวิร์กทำปกอัลบั้มเครื่องแต่งกายรวมถึงมิวสิกวิดีโอตลอดจนการสร้างภาพลักษณ์ของศิลปินผลงานเด่นๆที่น่าจดจำของเธอและเป็นที่ถูกกล่าวถึงก็คืออัลบั้ม Pink Tape ที่เธอมีส่วนตั้งแต่การทำอาร์ตฟิล์มเธอได้กำหนดโครงเรื่องให้มีความลึกลับมีเสน่ห์น่าค้นหารวมถึงตัวอัลบั้มในรูปแบบวิดีโอเทปที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครและในอัลบั้ม Four Walls ของ FX เช่นกันที่เป็นอีกหนึ่งอัลบั้มที่ถูกพูดถึงหลังจากวง FX เหลือสมาชิก 4 คนและผลงานร่วมกับวง EXO ในอัลบั้ม Exodus รวมถึงคอนเซปต์ของ Monsters ก็เป็นอีกหนึ่งอัลบั้มที่ถูกพูดถึงจนมาถึงผลงานของ Red Velvet กับอัลบั้ม Perfect Velvet คอนเซปต์ที่มีความหนังสยองขวัญอเมริกันช่วงยุค 90 ทำออกมาโดนใจบรรดาแฟนคลับอินเตอร์ก่อนที่ในปี 2018 เธอตัดสินใจออกจากค่าย SM ซึ่งเป็นเวลาเพียง 1 ปีหลังจากก้าวขึ้นมารับตำแหน่ง Creative Director รวมแล้วเป็นเวลากว่า 17 ปีที่เธออยู่กับ SM เธอได้เปิดเผยภายหลังถึงสาเหตุที่ออกจากค่ายผ่านรายการ You Quiz on the Block เธอบอกว่าเธอทำงานหนักมากเกินไปจนเกิดอาการหมดไฟทีมงานของเธอยังบอกเลยว่าถ้ามีการแข่งขัน Survival เธอคงชนะที่ 1 ไปแล้วเพราะในช่วงวัย 20 จนถึงในช่วงวัย 30 เธออยู่กับงานและงานไม่เคยได้เที่ยวพักผ่อนเลยแต่แล้วในเวลาต่อมาปี 2019 เธอได้รับข้อเสนอมากมายจากบรรดาค่ายบริษัทบันเทิงก่อนตัดสินใจเข้าไปอยู่กับค่าย Hype หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนโดยบังชีฮยอกผู้ก่อตั้ง Big Hit แต่สัญญาปากเปล่ากับมินฮีจินว่าเธอจะได้สร้างโลกของมินฮีจินและได้ชวนมาสร้างเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกของตึก Hype ด้วยกันซึ่งก็มีการเปิดเผยแชทส่วนตัวสุดฮือฮาในภายหลังถึงตอนที่บังชีฮยอกประธานของค่ายได้ชวนให้มินฮีจินมาทำงานร่วมกันโดยมีการพาดพิงถึงวงหนึ่งซึ่งหลายคนน่าจะเคยได้เห็นภาพนี้แล้วโดยในตอนแรกเธอจะเข้ามาเป็น Chief Brand Officer หรือ CBO ให้กับค่าย Big Hit Entertainment หรือที่รีแบรนด์ใหม่ในชื่อ Hype ซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งในคนที่ร่วมการรีแบรนด์ค่ายครั้งนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกแต่งภายในอาคารสำนักงานใหม่ที่ยงซานรวมถึงเป็นผู้กำหนดภาพลักษณ์และดูแลภาพรวมให้กับค่ายก่อนที่เวลาต่อมาเธอได้เริ่มเตรียมการเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ตามแผนที่วางเอาไว้ซึ่งได้มีการเปิดออดิชั่น
แบบทั่วโลกเพื่อเฟ้นหาสมาชิกที่จะมาร่วมในโปรเจกต์ของเธอโดยมีสมาชิกวงถูกคัดเลือกจากโปรเจกต์ Plus Global Audition รวมกับทางค่าย Source Music โดยมีกำหนดตั้งแต่วันที่ 4 กันยายน ปี 2019 มีผู้สมัครมากกว่า 50,000 คน ซึ่งภายหลังการออดิชั่นกว่า 16 เมืองทั่วโลกการออดิชั่นก็เสร็จสิ้นในช่วงเดือนตุลาคมซึ่งหลังจากจบปี 2019 เด็กฝึกที่ได้รับคัดเลือกก็เริ่มต้นเตรียมทีมฝึกฝนในช่วงปี 2020 แต่อย่างไรก็ตามเวลาต่อมามินฮีจินได้รับการแต่งตั้งให้เป็น CEO ของค่าย Adore หรือ Adores One Room ค่ายย่อยค่ายใหม่ในเครือของ HYBE ที่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปีวันที่ 12 พฤศจิกายน ปี 2021 ซึ่งหุ้นส่วนใหญ่ก็ถือโดย HYBE และที่เหลือโดยมินฮีจินและคณะกรรมการบริหารค่ายคนอื่นเด็กฝึกในทีมของเธอจึงได้ย้ายมาอยู่กับทาง Adore โดยมีแผนว่าจะเดบิวต์ในช่วงปี 2022 ซึ่งก็ได้มีการสรุปเมมเบอร์อย่างเป็นทางการในช่วงเดือนมีนาคม 2022 แต่ทว่าจากเดิมที่เธอจะได้ทำการเดบิวต์วงเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกของค่ายในเครือ HYBE กลับกลายเป็นว่าเลอเซลเฟมจาก Source Music ได้โอกาสเดบิวต์ก่อนและเธอก็ไม่รู้เรื่องที่ไปดีลกับซากุระกับคิมแชวอนมาร่วมทีมนี้เลยซึ่งการทราบในภายหลังก็ทำให้เธอไม่พอใจอย่างมากแต่เธอก็ยังเตรียมการวงของเธอต่อไปโดยการรวมทีมเด็กฝึกวัยรุ่นอายุน้อยที่มีศักยภาพซึ่งถูกคัดเลือกเอาไว้แล้วตั้งแต่ Plus Global Audition จะเป็นสมาชิกหลักที่ได้เดบิวต์เข้าสู่ปี 2022 มินฮีจินก็เปิดเผยว่าวงเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้จะเดบิวต์ในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีและแล้วหลังจากการเตรียมฟอร์มวงมามากกว่า 2 ปีวันที่ 1 กรกฎาคม 2022 ก็มีการปล่อยวิดีโอกระต่าย 5 ตัวไถสเก็ตมีเปลวไฟสีชมพูและสีฟ้าลุกโชนอยู่พร้อมกับปักวันปล่อยคอนเทนต์แรกวันที่ 22 กรกฎาคมซึ่งก็มีวิดีโอทีเซอร์เป็นตัวเลข 22 และ 7 และแล้วในวันที่ 22 กรกฎาคมพวกเธอก็ได้ปล่อย MV เพลงแรกออกมาโดยไม่มีการแนะนำสมาชิกล่วงหน้ามาก่อนโดยได้ปล่อย MV เพลง Attention และยืนยันชื่อวงในชื่อ New Jeans You and me, 내 맘이 보이지? 한참을 쳐다봐 가까이 다가가 See, I'm looking for attention. You got me looking for attention. ATTENTION. You got me looking for attention. มินฮีจินต้องการนำเสนอว่าดนตรีป๊อปก็เหมือนเรื่องของเสื้อผ้ามันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่ไม่สามารถแยกจากชีวิตประจำวันของเราได้จึงกลายเป็นที่มาของชื่อวง New Jeans ซึ่งถ้าแปลตรงๆก็หมายถึงกางเกงยีนส์ตัวใหม่โดยกว่าที่กางเกงยีนส์จะได้รับความนิยมอย่างปัจจุบันก็ใช้เวลายาวนานในการพิสูจน์และการมาของ New Jeans ก็จะเป็นเหมือนไอคอนของยุคสมัยที่สื่อถึงยีนส์ตัวเก่งที่เราอยากหยิบใส่เอาไปใช้ชีวิตในทุกวันไม่เคยเบื่อโดยนับเป็นจุดเริ่มต้นของ New Jeans ที่มุ่งมั่นจะเปิดศักราชสู่ยุคสมัยใหม่จากที่มาของวงนี้จึงได้มีการปล่อยรูปคอนเซปต์สมาชิกวงทั้ง 5 คนในลุคกางเกงยีนสบายๆไม่ว่าจะเป็นแบบขาสั้นหรือยีนขาบานแสดงให้เห็นถึงการที่สามารถถ่ายทอดแฟชั่นหลากหลายสไตล์ของยีนส์ออกมาได้สำหรับสมาชิกวง New Jeans ในตอนแรกไม่มีใครทราบว่าวงนี้จะมีไลน์อัพเป็นใครและสมาชิกกี่คนมีเพียงแค่ข่าวลือของฮารุยูฮันบีนักแสดงเด็กที่มีผลงานในวงการมาแล้วแต่ทว่าด้วยเหตุผลบางประการเธอไม่ได้อยู่ในไลน์อัพสุดท้ายของวงและเดินหน้าต่อในสายอาชีพนักแสดงซึ่งสมาชิกทั้ง 5 คนของ New Jeans จะประกอบไปด้วยมินจีหรือคิมมินจีพี่ใหญ่ของวงฮันนี่หรือฟาร์มงอกห่านสาวออสซี่เชื้อสายเวียดนามแดเนียลหรือแดเนียลมาร์ชสาวลูกครึ่งออสซี่เกาหลีที่มีชื่อเกาหลีว่าโมจีเฮเยแฮรินหรือคังแฮรินและฮเยอินหรืออีฮเยอินมักเน่น้องเล็กของวงรายละเอียดของสมาชิกแต่ละคนสามารถไปย้อนดูได้ที่คลิปในช่องของโอติ่งเลยมาต่อที่เรื่องวง New Jeans ทางวงยังได้มีการเปิดเว็บไซต์ newjeans.kr ที่ระบุไว้ว่าแนวดนตรีของ New Jeans จะเป็นไปตามสูตรสำเร็จของเพลง K-POP ทั่วไปก็คือเป็นเพลงป๊อปฟังง่ายแต่ไม่ยึดติดแนวเดิมๆตลอดโดยจะนำเสนอความเป็นป๊อปที่มีความซับซ้อนและลึกซึ้งแต่ยังคงฟังง่ายฟังได้ทุกที่ทุกเวลาและถูกเรียบเรียงออกมาให้เข้ากับเสน่ห์ในเสียงร้องของสมาชิกวงก่อนจะมีการปล่อย Official MV Performance Version ตามมาและในวันที่ 23 กรกฎาคม New Jeans ได้ปล่อยอีก1 MV เพลงไตเติ้ล Hype Boy ซึ่งจะนำไปสู่ MV 4 ตัวคือ Hype Boy Official MV Minji Version Hype Boy Official MV Daniel and Harry Version Hype Boy Official MV Honey Version และ Hype Boy Official MV Haein Version 1, 2, 3, 4 Baby, got me looking so crazy Cause
'Cause I know what you like, boy. You might ต่อมาวันที่ 25 กรกฎาคม นิวจีนก็ได้ปล่อย MV อีกหนึ่งตัวในเพลง Hurt เพลงช้าที่เราจะได้ยินเสียงสุดละมุนของสมาชิกทั้ง 5 보고 싶은 생각에 들어간 우리 창에 나는 말 너무 멀었어. I'm not gonna be the one to get hurt. ซึ่งต่อมา New Jeans ก็ได้เปิดพรีออเดอร์อัลบั้มเดบิวต์รวมถึงสินค้าเมอร์ชอย่างกระเป๋าสะพาย ในวันต่อมาวันที่ 26 กรกฎาคม ก็มีการปล่อยคลิป We Are New Jeans ที่เป็นการแนะนำสมาชิกทั้ง 5 คน รวมถึงมีการเปิดตัวแอปพลิเคชัน Phoning ที่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามและพูดคุยกับสาวๆ New Jeans สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android ก็จะมีวิดีโอ New Jeans Day วันละคน รวมถึงไลฟ์คอลและตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 31 กรกฎาคม ก่อนที่วันที่ 1 สิงหาคม New Jeans ได้เดบิวต์เป็นทางการ โดยการปล่อยมินิอัลบั้มแรก New Jeans พร้อมกับ MV อีกหนึ่งเพลงจากอัลบั้มเดบิวต์ในซิงเกิลเพลง Cookie 없어 배고파도 음료는 없어 목말라도 내가 만든 쿠키 Come and take a lookie 우리 집에만 있지 놀러 와 วง New Jeans ยังได้สร้างสถิติเกิร์ลกรุ๊ปที่มีเพลงเข้าสู่ชาร์ตเมลอน 24 Hits เร็วที่สุดและจากการเดบิวต์เพียง 1 วันเท่านั้น แล้ววันที่ 2 สิงหาคมก็มีการปล่อยคลิป Performance Attention ผ่านทางช่อง Studio Shum ก่อนที่ต่อมาวง New Jeans ได้เริ่มเดินสายการโปรโมตต่างๆ ซึ่งก็รวมถึงการออกงานร่วมกันครั้งแรกในงานอีเวนต์ของ Chanel นับเป็นการออกงานแบบเต็มวงครั้งแรกถัดมาวันที่ 4 สิงหาคมก็มีเดบิวต์สเตจในรายการ M Countdown ซึ่งทำการแสดง 3 เพลง Attention High Boy และ Cookie ก่อนจะตามด้วยการออกรายการเพลงสาธารณะอย่าง Music Bank ในวันที่ 5 สิงหาคมและรายการ Inkigayo ส่วนอัลบั้มเดบิวต์ก็ได้รับการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 8 สิงหาคมอัลบั้มเดบิวต์ของ New Jeans ได้สร้างสถิติยอดพรีออเดอร์เกินกว่า 440,000 ชุดในเวลาเพียง 3 วันทำให้ New Jeans กลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ทำยอดพรีออเดอร์สูงที่สุดในบรรดาวงเกิร์ลกรุ๊ป K-POP ที่เดบิวต์ในปี 2022 จากข้อมูลของ Hantol Chart New Jeans ทำยอดขายได้ทั้งหมด 262,815 ชุดตั้งแต่วันแรกที่วางจำหน่ายซึ่งก็เป็นยอดนิวไฮสูงสุดในบรรดาอัลบั้มเดบิวต์ของวงเกิร์ลกรุ๊ปในประวัติศาสตร์ของ Hantol และเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงเดียวที่มียอดทะลุ 200,000 ชุดตั้งแต่วันแรกที่วางจำหน่ายณขณะนั้นซึ่งในสัปดาห์แรก New Jeans ก็ทำยอดขายทั้งหมด 311,271 ชุดทำให้เป็นยอดขายสัปดาห์แรกสูงสุดในบรรดาอัลบั้มเดบิวต์ของวงเกิร์ลกรุ๊ปจนถึงปัจจุบันโดยการเดบิวต์นี้ New Jeans ยังได้คว้าถ้วยแรกจากรายการเพลง M Countdown เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมจากซิงเกิลเพลง Attention ก่อนจะตามมาด้วย Music Bank ในอีกวันถัดมาโชว์ Music Hall ในอีก 2 วันต่อมาและรายการ Inkigayo ในอีก 3 วันต่อมาไม่เพียงแค่นั้นสัปดาห์ต่อมาวันที่ 28 สิงหาคม New Jeans ก็คว้าอีก1ถ้วยในรายการ Inkigayo ก่อนที่สัปดาห์ต่อมาจะเป็น High Boy ที่ได้ถ้วยแรกของเพลงและนับว่าเป็น Triple Crown 3 สัปดาห์ติดต่อกันจากรายการ Inkigayo และการเดบิวต์แบบสุดปังนอกจากยอดขายและถ้วยรางวัลรายการเพลงแล้วตัวเพลงต่างๆในอัลบั้มก็ไปขึ้นท็อปชาร์ตในชาร์ตเพลงต่างๆทั้งในและต่างประเทศก่อนที่วันที่ 8 กันยายนเพลง Attention จะเปิดตัวอันดับที่ 200 ในชาร์ตเพลงยอดนิยมรายสัปดาห์ของ Spotify ทำให้เป็นเพลงเดบิวต์ K-POP เพลงแรกที่ติดอันดับในชาร์ตนี้นอกจากนี้ยอดสตรีมรวมบน Spotifyสำหรับทั้ง 4 เพลงยังทะลุ 100 ล้านครั้งจากผู้ฟังมากกว่า 8,610,000 ยูเซอร์ต่อเดือนเวลาต่อมา New Jeans ยังได้มี Collaboration Project กับ Pink Fong ที่ไปเต้น Pink Fong's Ninimo Song Dance 우린 니니 니니 모 이니 미니 마이니 모 하고픈 게 많은 곳 니니 니니 니니니 และยังได้มี Attention Dance Cover by Pink Fong X Baby Shark X New Jeans อีกด้วย You got me looking for attention You got me looking for ต่อมาวันที่ 18 ตุลาคม 2022 ก็มีการประกาศว่า New Jeans จะคัมแบ็กครั้งแรกก่อนที่เดือนถัดมาวันที่ 10 พฤศจิกายนได้มีการประกาศยืนยันว่าวง New Jeans จะคัมแบ็กด้วยการปล่อยซิงเกิลอัลบั้มชุดแรก OMG ในวันที่ 2 มกราคม 2023 วันที่ 28 ตุลาคม New Jeans ยังได้มีการประกาศชื่อเรียกแฟนดอมอย่างเป็นทางการโด
ยมีชื่อแฟนดอมว่า Bunnies และ Toki ในภาษาเกาหลีซึ่งความหมายตรงตัวก็คือกระต่ายและต่อมาก็ได้มีการเผยโฉมแท่งไฟก่อนจะมีการวางจำหน่ายในเวลาต่อมาอีกด้วยในช่วงเวลานี้นอกจากการโปรโมทภายในประเทศ New Jeans ยังไปแสดงที่ต่างประเทศด้วยไม่ว่าจะเป็นงาน KCON ซาอุดิอาระเบียและ KCON Japan เป็นต้นรวมถึงในช่วงปลายปีที่ New Jeans ได้ไปแสดงและร่วมในงานประกาศรางวัลต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blue Dragon Film Awards ที่ได้แสดงในงานนี้และเห็นรีแอคชั่นต่างๆจากนักแสดงชั้นนำงาน Melon Music Awards 2022 ที่พวกเธอมาทำการแสดงพร้อมกับคว้ารางวัล Top 10 Artist บอนซังและ New Artist of the Year งาน Mama 2022 ซึ่งจัดขึ้นที่ญี่ปุ่นซึ่งนอกจากการแสดงเพลงของ New Jeans ทั้ง 4 เพลงแล้วยังได้มีสเตจของวง Girl Group Rookie ร่วมกับ IVE Kepler NMIX และ Le Sserafim อีกด้วยโดย Daniel ได้แสดงในเพลง Eleven ร่วมกับมวนยองเสี่ยวถิงยูหนิงบาฮีซากุระและซอยุนฮันนี่แสดงร่วมกับแชฮยอนอึนแชแฮวอนจีอูฮิคารุมาชิโร่เรอิและลิสมินจีแสดงเพลงโอโอร่วมกับคาซึฮะดายอนลิลลี่เยซอกาอึลและจินนี่เฮอินแสดงเพลง Fearless ร่วมกับยูจินยุนจินยองอึนและเบย์แฮรินแสดงเพลง Hype Boy ร่วมกับอีซอเชยูจินแชวอนและกยูจินและทุกคนที่กล่าวมาจากทั้ง 4 วงก็แสดงร่วมกันในเพลง Cheer Up ของ Twice อีกด้วย สำหรับในงาน Mama วง New Jeans สามารถคว้ารางวัล Favorite New Artist และมินฮีจิน CEO ของค่ายก็ได้คว้ารางวัล Breakout Producer จากงานนี้ด้วยในงาน Asia Artist Awards 2022 อีกหนึ่งงานที่จัดที่ญี่ปุ่น New Jeans ก็มาทำการแสดงพร้อมกับคว้ารางวัลต่างๆไม่ว่าจะเป็น Best New Artist และได้แดซังในสาขา Performance of the Year ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างสถิติวง Girl Group ที่ทำได้เร็วที่สุดหลังจากการเดบิวต์นอกจากนี้วง New Jeans ก็รวมงานเทศกาลสิ้นปีอีกหลายงานซึ่งก็มีสเตจพิเศษต่างๆด้วยเช่น KBS Gayo Daeshuk J ที่แสดงเพลงจากอัลบั้มเดบิวต์สเตจพิเศษ Arkiss ซึ่งมินจีและเฮเยอินได้แสดงในเพลง Love Like Oxygen ร่วมกับซอยุน NMIX ฮงอึนแชเลเซอร์เฟมและอีซอไอฟ์งาน SBS Gayo Daejeon ที่มีสเตจพิเศษแสดงเพลง Tell Me ของ Wonder Girls ต่อมาวันที่ 19 ธันวาคม New Jeans ก็ได้ปล่อยซิงเกิล Pre-Release Ditto ก่อนจะมีการปล่อยอัลบั้ม Comeback อย่างเป็นทางการ MV เพลงนี้ได้นักแสดงอีฮยอนอุและพักจีฮูมาร่วมแสดงโดยมีการปล่อยในรูปแบบไซส์ A กับไซส์ B อีกด้วย สำหรับเพลง Ditto ก็ถือว่าเป็นเพลงดีส่งท้ายปี 2022 ที่สามารถสร้างสถิติกลายเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตภายในประเทศอย่างรวดเร็วตั้งแต่ปล่อยออกมาโดยสามารถทำ Perfect All Kill เป็นเพลงแรกของวงในวันที่ 26 ธันวาคมหลังจากการปล่อยเพลงเพียง 6 วัน 6 ชั่วโมงกลายเป็นเพลงที่ 7 ของปี 2022 ต่อจาก INVU Tomboy Still Life Afterlife Nude และ Event Horizon ก่อนที่ซิงเกิลอัลบั้มแรกOMG จะได้วางจำหน่ายเป็นทางการในวันที่ 2 มกราคม 2023 พร้อมกับการปล่อย MV เพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกัน It's about your baby Oh my god Yes I'm that I was really hoping that he will come through ซิงเกิล Ditto ได้อยู่อันดับ1ในชาร์ตรายสัปดาห์ของจีนี่และบัคส์เป็นเวลา5สัปดาห์ติดต่อกันโดยเพลงนี้ครองอันดับ1ในชาร์ตเมลอนประจำสัปดาห์เป็นเวลาถึง14สัปดาห์ติดต่อกันซึ่งทำให้เป็นเพลงแรกที่สามารถทำได้ Ditto ยังขึ้นอันดับ1บนชาร์ตประจำวันของเมลอนเป็นเวลากว่า76วันกลายเป็นเพลงที่ติดชาร์ตยาวนานที่สุดสำหรับอัลบั้ม OMG YG Plus ได้รายงานว่ามียอดพรีออเดอร์ทะลุ 800,000 อัลบั้มโดยทำยอดขายได้กว่า 480,000 ชุดบนฮันทอชาร์ตและเพลง OMG
ก็คืออันดับ1บนชาร์ต iTunes Top Songs ใน 9 ประเทศชาร์ตเรียลไทม์ของ Bugs และ Melon เพลงนี้ขึ้นอันดับ2เป็นรองแค่ Ditto และชาร์ตเรียลไทม์ของ Genie ก็สามารถทะยานขึ้นอันดับ1ได้หลังจบสัปดาห์แรกตัวอัลบั้มก็ทำยอดขายได้ 711,241 ชุดบนฮันทอชาร์ตซึ่งไม่เพียงแต่ทำลายสถิติอัลบั้มก่อนหน้าแต่ยังเพิ่มมากกว่าเดิมเป็น 2 เท่าอีกด้วยทางด้านของ Circle Chart ก็รายงานว่าในช่วงสัปดาห์แรกจนถึงวันที่ 7 มกราคมอัลบั้ม OMG ทำยอดขายได้ 796,648 ชุดและในวันเดียวกันนั้นวันที่ 7 มกราคมปี 2023 New Jeans ได้มาแสดงที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกผ่านงาน Golden Disc Awards ทำให้บันนี่ชาวไทยได้เจอกับน้องๆ New Jeans เป็นครั้งแรกโดยงานนี้ New Jeans ได้มาคว้ารางวัล Digital Song Bonsang จากเพลง Attention และคว้ารางวัล Rookie Artist of the Year ไปครองได้ 그럼 지금까지 뉴진스였습니다. 감사합니다. สำหรับซิงเกิลเพลง Ditto สามารถคว้าถ้วยไปได้ถึง 8 ถ้วยจากรายการเพลงแบ่งเป็น 4 ถ้วยจาก Show Music Hall 3 ถ้วยจาก Inkigayo และอีก 1 ถ้วยจาก Music Bank วันที่ 27 มกราคม Circle Chart ยังได้เปิดเผยว่า OMG ได้ทำยอดขายถึง 113,462 ชุดซึ่งทำให้เป็นอัลบั้มแรกของ New Jeans ที่มียอดขายเกิน 1 ล้านชุดและเป็นเกิร์ลกรุ๊ป K-POP วงที่ 7 ที่สามารถทำได้ New Jeans กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ป Rookieที่ก้าวขึ้นเป็นวงระดับท็อปอย่างรวดเร็วจริงๆที่ในการคัมแบ็กครั้งแรกของพวกเธอกับการปล่อยซิงเกิลเพลง Ditto มาก่อนและตามด้วยเพลง OMG ทั้ง 2 เพลงกลายเป็นเพลงฮิตติดหูทะยานขึ้นสู่ท็อปชาร์ตกวาดรางวัลรัวๆโดย OMG คว้าได้ 6 ถ้วยแบ่งเป็น M Countdown 2 ถ้วยและ 3 ถ้วยจาก Inkigayo รวมถึงอีก 1 ถ้วยจาก Music Bank 네, 축하드립니다. 소감 부탁드립니다. ถัดมาวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2023 New Jeans ยังได้พาเพลง Ditto ทำ Perfect All Kill นานที่สุดในประวัติศาสตร์ของ iChart ซึ่งยาวนานถึง 611 ชั่วโมง โดยเป็นการทำลาย Dynamite ของ BTS ที่เคยทำไว้ที่ 610 ชั่วโมง โดยเป็นเวลากว่า 76 วันบนชาร์ตของ Melon ทำให้เป็นเพลงที่ติดชาร์ตนานที่สุด วันที่ 25 มีนาคม 2023 บนชาร์ตของ Melon อันดับ 1 คือ Ditto อันดับ 2 OMG และอันดับ 3 คือ Hype Boy ทั้ง 3 เพลงของ New Jeans ได้ครองท็อป 3 14 สัปดาห์ติดต่อกันซึ่งถือเป็นการทำได้ติดต่อกันยาวนานที่สุดและต่อเนื่องมากที่สุดในประวัติศาสตร์ก่อนที่ต่อวันที่ 2 เมษายนนับว่าเป็นครั้งแรกบนชาร์ตของ Melon ที่ท็อป 3 ประจำเดือนถูกครองชาร์ตเป็นเวลากว่า 3 เดือนติดต่อกันและถือเป็นครั้งแรกตั้งแต่มีบริการเพลงของ Melon ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2004 การกวาดอันดับสูงสุด 3 เดือนต่อกันจาก 3 เพลงทำให้ New Jeans ครองไตรมาสแรกของปี 2023 บนชาร์ต Melon ได้อย่างสมบูรณ์ต่อมาที่ 3 เมษายน New Jeans ก็ได้มีซิงเกิลใหม่ในเพลง Zero ซึ่งเป็นเพลงที่ทำร่วมกับแบรนด์เครื่องดื่ม Coca-Cola เพื่อเป็นการโปรโมทโค้ก Zero Coca-Cola 맛있다 Coca-Cola 맛있다 ก่อนที่เดือนพฤษภาคมก็มีซิงเกิลกับ Coca-Cola อีก 1 เพลง Be Who You Are Real Magic ที่ได้คอลแลบกับจอห์น บาติสเต้ JID และคามิโล언제나 걸고 있는 주문이 들리지 그 all the talk away there's nothing better really Termina we can only be who we are That's just the way and that's just the radio ต่อมา New Jeans ก็ได้เตรียมตัวคัมแบ็กอย่างเป็นทางการอีก 1 ครั้งโดยในเดือนกรกฎาคมในวันที่ 1 และ 2 New Jeans ก็ได้จัดงานแฟนมิทติ้ง Bunny's Camp ซึ่งงานนี้ก็ได้แสดงเพลงที่กำลังจะปล่อยออกมาจากอัลบั้มใหม่นี้ด้วยก่อนที่ New Jeans จะได้เริ่มปล่อย MV เพลงในมินิอัลบั้มชุดที่ 2 Get Up เริ่มจากวันที่ 7 กรกฎาคมพวกเธอได้ปล่อย MV New Jeans ที่ได้คอลแลบกับทางแอนิเมชันเรื่อง The Powerpuff Girls ฉลองครบรอบ 25 ปี New hair, new tea, new jeans, do you see? New hair, new tea, new jeans 얼마나 기다렸던 날 드디어 และตามมาด้วยการพรีเมียร์ MV เพลง Super Shine I'm super shy, but wait a minute while I make you mad, make you mad. You don't even know my name, do ya?
ซิงเกิลเพลง Super Shy สามารถทำ Real Time All Kill ได้ตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคม ก่อนที่จะทำ Perfect All Kill ในวันที่ 16 กรกฎาคม กลายเป็นหนึ่งเพลงของ New Jeans ที่สามารถทำได้ Super Shy ยังไปเปิดตัวอันดับที่ 59 บน United Kingdom Official Single Chart ทำให้เป็นเพลงแรกของวงที่มาติดชาร์ต 60 อันดับแรกได้และใช้เวลา 9 สัปดาห์ติดต่อกันบนชาร์ตนี้โดยขึ้นสูงสุดที่อันดับ 52 และต่อมาก็ได้ปล่อยเพลง Cool With You ที่มีการปล่อย MV เป็นไซส์ A และไซส์ B You know me like no other 다 표현하지 않아도 Cool with you 이쯤에선 정말로 너는 어떤 결말로 ก่อนจะได้ปล่อยมินิอัลบั้ม Get Up อย่างเป็นทางการในวันที่ 21 กรกฎาคมพร้อมด้วย MV เพลงไตเติ้ลเพลงที่ 3 ETA 이어지 많은 시간은 은행서 둘러서 정리해 가는 view What's your ETA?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  ในวันเดียวกันนั้น YG Plus ผู้จัดจำหน่ายอัลบั้มก็เผยว่า Get Up มียอดสั่งจองทะลุ 1,700,000 ชุดฮันทอยังรายงานด้วยว่าอัลบั้มได้ทำยอดขายวันแรก 1,194,623 ชุดซึ่งทำให้ New Jeans กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงที่ 3 ที่ทำยอดขายทะลุ 1 ล้านชุดในวันเดียวซึ่งใน1สัปดาห์ต่อมาอัลบั้มก็ทำยอดขายได้ 1,650,181 ชุดและถ้านับจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม 2023 อัลบั้มนี้จะมียอดขายไปถึง 228,991 ชุดทำให้ New Jeans กลายเป็นศิลปิน K-POP หญิงที่มียอดขาย 2 ล้านเร็วที่สุดอีกด้วยสำหรับซิงเกิลเพลง Super Shy สามารถคว้าถ้วยรางวัลรายการเพลงได้ 6 ถ้วยแบ่งเป็น M Countdown โชว์มิวสิคคอลกับโชว์แชมเปี้ยนรายการละ 1 ถ้วยและอีก 3 ถ้วยจากอินกิกาโยส่วนเพลง ETA ได้ทั้งหมด 4 ถ้วยจากรายการเพลงแบ่งเป็น 2 ถ้วยจาก M Countdown และอีก 2 ถ้วยจากอินกิกาโยในการโปรโมทอัลบั้มนี้ New Jeans ไปแสดงในหลายประเทศและก็ร่วมงานกับหลากหลายแบรนด์รวมถึงบรรดาคนดังระดับโลกถัดมาเดือนสิงหาคมพวกเธอได้กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ป K-POP วงแรกที่ไปแสดงที่ Lollapalooza ในอเมริกาและเดือนเดียวกันนั้นNew Jeans ก็ไปแสดงที่ Summer Sonic Festival ในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยต่อมาวันที่ 24 สิงหาคม Netflix ก็ประกาศว่า New Jeans จะได้ปล่อยเพลงรีเมคจากเพลงปี 1996 ที่แต่งโดยคิมจงซอในซิงเกิลเพลง Beautiful Reduction ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง A Time Call You โดยได้ปล่อยเป็นทางการในวันที่ 1 กันยายนต่อมาที่ 7 กันยายน 2023 Circle Chart ก็รายงานว่าอัลบั้มเดบิวต์ New Jeans ได้รับการรับรองยอดขายทะลุ 1 ล้านชุดอย่างเป็นทางการต่อมาวันที่ 27 กันยายนก็มีการประกาศว่า New Jeans จะได้ปล่อยเพลง Gods ซึ่งเป็นเพลงประกอบการแข่งขัน League of Legends World Championship ประจำปี 2023 และได้ปล่อยออกมาเป็นทางการในวันที่ 4 ตุลาคมOnce you play God, once you play God, they're gonna crumble one by one. ต่อมาเดือนพฤศจิกายน New Jeans ก็ได้มีเพลงประกอบซีรีส์อีก1เพลง Our Night is More Beautiful Than Your Day ซึ่งเป็นเพลงประกอบซีรีส์ My Demon Part 1ช่วงปลายปีก็เป็นอีก1 ปีที่ New Jeans ได้ไปร่วมงานเทศกาลดนตรีและร่วมงานประกาศรางวัลในหลายๆงานเช่น 2023 SBS Gayo Daejeon และในงานมาม่าปี 2023 แม้พวกเธอจะไม่ได้เข้าร่วมงานนี้แต่ New Jeans ได้กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกในรอบ 12 ปีที่สามารถคว้ารางวัลศิลปินแห่งปีและเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงที่ 3 ในประวัติศาสตร์ที่ได้รับรางวัลนี้ต่อจาก 2NE1 ในปี 2010 และ Girls' Generation ในปี 2011 พร้อมกันนั้นยังได้คว้ารางวัล Best Dance Performance Female Group จากเพลง Ditto Song of the Year จาก Ditto และ Best Female Group อีกด้วยและจากนั้นก็ยังคว้ารางวัล Artist of the Year จาก Melon Music Awards ทำให้พวกเธอเป็นศิลปินหญิงรายแรกที่ได้รับรางวัลใหญ่ 2 รางวัลในปีเดียวกันพร้อมกันนั้นก็ยังคว้ารางวัล Best Female Group Millions Top 10 Artist จากอัลบั้ม Get Up Song of the Year จากเพลง Ditto และรางวัล Top 10 Artist New Jeans ยังกวาดรางวัลอีกหลายรายการที่เรา
อาจจะไม่ได้พูดถึงแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปี 2023 คือปีทองพวกเธอจริงๆ ช่วงปลายปี New Jeans ยังได้มีการปล่อยอัลบั้ม Remix New Jeans Mix ในวันที่ 19 ธันวาคมและช่วงสิ้นปี New Jeans ก็ได้กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกที่ไปแสดงในงาน Billboard Music Awards ซึ่งได้คว้ารางวัล Top Billboard Global Artist และ Top Global K-pop Artist รวมแล้ว 4 หมวดหมู่เพลง K-pop ยอดนิยมระดับโลกและรางวัลอัลบั้ม K-pop ยอดนิยมพวกเธอได้ขึ้นแท่นเป็นศิลปิน K-pop ที่รับการเสนอชื่อมากที่สุดและได้คว้ารางวัลศิลปิน K-pop ยอดนิยมระดับโลกอีกทั้งพวกเธอยังได้เป็นเกิร์ลกรุ๊ป K-pop กลุ่มแรกที่ได้แสดงใน Dick Clark's New Year's Rockin' Eve งานขึ้นปีใหม่ 2024 อีกด้วยปี 2023 พวกเธอได้ก้าวขึ้นมาอีก1ขั้นเป็นขาขึ้นแบบฉุดไม่อยู่สื่อหลายสำนักก็ระบุว่า New Jeans เป็นหนึ่งในศิลปินที่มีผลงานทางดนตรีโดดเด่นที่สุดประจำปีนี้โดยอ้างถึงความสำเร็จทางด้านการค้าและอิทธิพลในอุตสาหกรรมดนตรีการโฆษณาและแฟชั่นพวกเธอทำยอดขายรวมได้สูงถึง 4,390,000 ชุดซึ่งมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาสำหรับศิลปิน K-pop หญิงภายในปีเดียวและได้ทำลายสถิติ Guinness World Records สำหรับศิลปิน K-pop ที่ทำได้เร็วที่สุดในการมียอดสตรีมมิ่ง 1,000 ล้านครั้งบน Spotify ด้วยระยะเวลาที่สั้นที่สุดในบรรดานักร้อง K-pop โดยใช้เวลาเพียง 219 วันและในสถิติของ Guinness World Records จากบรรดาศิลปิน K-pop คนอื่นๆเน้นย้ำอีกทีว่า New Jeans นั้นทำสถิตินี้ด้วยเพลงเพียง 6 เพลงณขณะนั้นไม่เพียงแค่นั้น International Federation of the Phonographic Industry ได้จัดอันดับให้ New Jeans อยู่อันดับที่ 8 ในรายชื่อศิลปิน Top 10 Global Recording Artists 2023 ทำให้พวกเธอนั้นเป็นศิลปินหญิงที่มีอันดับสูงสุดเป็นอันดับ 2 ของปี 2023 อีกทั้งยังมีชื่อร่วมกับอิมยองอุงในการติดอันดับ Korea Singer of the Year ของ Gallup Korea พวกเธอได้รับเลือกให้เป็น1 ใน 30 ผู้มีอิทธิพลอายุต่ำกว่า 30 ปีของเอเชียโดย Forbes อีกทั้งถูกรับเลือกให้เป็น 2023 Next Generation Leader โดย Time ของประเทศสหรัฐอเมริกา Time ได้ประกาศผู้นำเทรนด์เป็นประจำทุกปีซึ่งวง New Jeans เป็นศิลปิน K-pop เพียงหนึ่งเดียวที่มีรายชื่อประจำปี 2023 ไม่เพียงแค่นั้นในปีนี้ยังถูกเลือกให้เป็น1 ใน 500 บุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในอุตสาหกรรมแฟชั่นซึ่งจัดพิมพ์ทุกปีโดย The Business of Fashion สื่อแฟชั่นชั้นนำของอังกฤษทำให้ New Jeans เป็นศิลปินหญิง K-pop เพียงรายชื่อเดียวในปี 2023 เข้าสู่ปี 2024 ช่วงต้นปีก็มีรางวัลต่างๆที่พวกเธอได้รับเช่น Golden Disc Awards ที่จาการ์ตา International Stadium ในกรุงจาการ์ตาอินโดนีเซียไม่ว่าจะเป็น Digital Song Bonsang และคว้ารางวัลใหญ่ Digital Dare Sang จากเพลง Ditto 드리겠습니다. 둘, 셋. 안녕하세요. 뉴진스입니다. รวมถึง CEO ของค่ายอย่างมินฮีจินที่สามารถคว้ารางวัล Best Producer มาครองได้ด้วย 기대 많이 해주시고 항상 응원 부탁드립니다. 감사합니다. พวกเธอยังได้ไปแสดงที่ Billboard Women in Music ซึ่งได้ส่งให้ New Jeans กลายเป็นวง K-pop กลุ่มแรกที่คว้ารางวัล Group of the Year จากรายการนี้ I hope you guys enjoyed our performance. Circle Chart Music Awards ก็คว้ารางวัล Music Steady Seller of the Year จาก Highboy Artist of the Year Digital จากซิงเกิล Ditto Artist of the Year Global Streaming จาก Supershy Artist of the Year Streaming Unique Listeners จากเพลง Ditto New Jeans ได้กลายเป็นศิลปินต่างชาติกลุ่มแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับรางวัล Excellent Work Award และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลกังปรีสจากเพลง Ditto ผ่านงาน Japan Record Awards งานประกาศรางวัล Korean Music Awards ก็ได้คว้ารางวัล Best K-pop Song และ Song of the Year จากเพลง Ditto Seoul Music Awards คว้ารางวัล Bonsang Award จากเพลง OMG และ Best Song Award ต่อมาวันที่ 26 มีนาคม New Jeans ก็ได้ประกาศถึงผลงานใหม่โดยจะได้ปล่อยเพลง Promotional Song Bubblegum ออกมาก่อนในวันที่ 27 เมษายนก่อนจะได้คัมแบ็กอย่างเป็นทางการในวันที่ 24 พฤษภาคม 2024 โดยการปล่อยซิงเกิลอัลบั้ม How Sweet ซึ่งนำโดยเพลงไตเติ้ลชื่อเดียวกัน
sweet taste, a sweet taste. Yeah, don't you know how sweet it tastes? สำหรับการโปรโมทครั้งนี้มีการยืนยันแล้วว่าฮเยอินจะไม่ได้เข้าร่วมเนื่องจากอาการบาดเจ็บข้อเท้าโดยวงมีการขึ้นแสดงสเตจในรายการ Music Bank ในวันเดียวกันนั้นพร้อมกับเดินหน้าโปรโมทโดยสมาชิก 4 คนซิงเกิลเพลง How Sweet สามารถคว้าถ้วยได้ 5 ถ้วยแบ่งเป็นโชว์แชมเปี้ยนกับ Music Bank อย่างละถ้วยและ Triple Crown 3 ถ้วยจากรายการโชว์ Music Hall นอกจากการโปรโมทรายการเพลงแล้ว New Jeans ยังได้ไปร่วมงานเทศกาลของมหาลัยต่างๆอีกด้วย ย้อนกลับไปก่อนการคัมแบ็กครั้งนี้ก็มีเหตุการณ์ใหญ่ในวงการ K-POP จากกรณีของมินฮีจิน CEO ของ Adore ผู้เปรียบเป็นดั่งแม่ของน้องๆสมาชิก New Jeans เมื่อค่ายของเธอนั้นได้ถูกตรวจสอบบัญชีจาก Hype ที่เป็นบริษัทแม่ก่อนที่ทีมออดิตจะพบว่าเธอและผู้บริหารของค่ายมีความผิดหลังพบหลักฐานที่พยายามแยกตัวเป็นค่ายอิสระพร้อมกันนั้นก็ได้ขอให้มินฮีจินลงจากตำแหน่ง CEOค่าย Hype ระบุว่ามินฮีจินพยายามแอบขายหุ้นของ Adore อีกทั้งยังมีการเปิดเผยเอกสารและสัญญาซึ่งเป็นความลับแก่บุคคลภายนอกข้อมูลความลับก็มีทั้งเรื่องของศิลปินและบรรดาเด็กฝึกด้วยทำให้ค่าย Hype ได้เรียกประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อถอดถอนมินฮีจินพร้อมกับการดำเนินคดีต่อมาทางมินฮีจินก็ออกมาตอบโต้ว่าความขัดแย้งในครั้งนี้ได้เริ่มต้นเกิดขึ้นจากประเด็นการลอกเลียนแบบโดยทางวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่อย่าง I-LIT จากสังกัด Believe Lab ซึ่งเป็นหนึ่งบริษัทลูกของ Hype ได้ลอกเลียนแบบวง New Jeans ตั้งแต่แนวเพลงไปจนถึงเสื้อผ้าหน้าผมจนแทบแยกกันไม่ออกโดยที่ผู้ก่อตั้ง Hype อย่างบังชีฮยอกก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้ดูแลการเดบิวต์ของวง I-LIT อีกด้วยทางค่าย Adore เน้นย้ำอีกว่าทั้ง Believe Lab และ Hype ร่วมมือกันกระทำผิดในครั้งนี้และมินฮีจินกับค่าย Adore ได้ยื่นหนังสือเรียกร้องประเด็นนี้ให้กับค่ายตั้งแต่เดือนที่แล้วแต่ไม่ได้รับการตอบรับซึ่งHypeกับตั้งใจให้มินฮีจินออกจากตำแหน่ง CEO ของ Adore เพราะประเด็นของเรื่องนี้ถูกนำมาเผยไม่เพียงแค่นั้นมินฮีจินยังให้สัมภาษณ์กับสื่อเกาหลีใต้เพิ่มเติมโดยปฏิเสธข้อกล่าวหาจากHypeว่าไม่ได้พยายามแยกตัว Adore จาก Hype หรือแอบหานักลงทุนให้เข้ามาช่วยให้ Adore เป็นค่ายอิสระโดยหุ้นที่เธอถืออยู่ 18% โดยวันที่ 22 เมษายนตามรายงานของสื่อเกาหลี Hype ได้คอนเฟิร์มกับทางบิลบอร์ดว่าทางบริษัทกำลังใช้สิทธิ์ในการตรวจสอบบัญชีมินฮีจินรวมไปถึงเหล่าผู้บริหารระดับสูงของ Adore โดยมีการเรียกประชุมผู้ถือหุ้นและยื่นจดหมายให้มินฮีจินลงจากตำแหน่ง CEO เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งค่าย Hype ก็ไม่สามารถให้รายละเอียดมากกว่านี้ได้ทั้งเหตุผลในการตรวจสอบบัญชีหรือเหตุผลที่ขอให้มินฮีจินออกจากตำแหน่งก็ตามทาง Adore ก็ได้ออกจดหมายแถลงอย่างเป็นทางการตอบโต้ประเด็นที่กล่าวมาโดยมีใจความระบุไว้ว่าขอแถลงจุดยืนเกี่ยวกับเหตุการณ์การเลียนแบบ New Jeans ของ I-LIT มินฮีจินได้กล่าวอีกว่า Believe Lab หนึ่งในค่ายเพลงของ Hype ได้เดบิวต์ไอดอลหญิง I-LIT ซึ่งมีสมาชิก 5 คนโดยเกิร์ลกรุ๊ปนี้ได้เลียนแบบ New Jeans ทุกด้านทั้งความบันเทิงทรงผมการแต่งหน้าเครื่องแต่งกายรวมไปถึงการออกแบบท่าเต้นภาพถ่ายวิดีโอหรือแม้กระทั่งการปรากฏตัวตามอีเวนต์ต่างๆมินฮีจินยังได้กล่าวว่าการกระทำของเธอนั้นเพื่อปกป้องความสำเร็จทางวัฒนธรรมของ New Jeans ซึ่งมันจะส่งผลเสียต่อผลประโยชน์ของ Adore ได้อย่างไรนอกจากนี้เธอยังย้ำไว้ว่าถึงจะเป็นค่ายที่อยู่ในเครือเดียวกันแต่เราไม่เคยอนุญาตหรือยินยอมให้ใครก็ตามมาเลียนแบบความสำเร็จของ New Jeans ทั้งนี้ตัวของมินฮีจินยังปฏิเสธการเรียกประชุมของคณะกรรมการบริหารค่ายโดยกล่าวว่าเราจะไม่ทำการเรียกประชุมตามที่ได้ร้องขอในวันที่ 30 เมษายนที่จะถึงจากนั้นกระแสดราม่าก็เกิดขึ้นมากมายในหมู่แฟนๆเพลง K-POP ไม่ใช่เพียงแต่แฟนๆของ New Jeans กับ I-LIT เท่านั้นแต่ยังมีการเปิดเผยถึงเอกสารที่ระบุถึงวง BTS โดยมินฮีจินกล่าวว่าบังชีฮยอกก๊อปปี้ไอเดียของฉันไปสร้างวง BTS ในระหว่างการประชุมภายในมินฮีจินยังได้พูดว่า I-LIT ก๊อปปี้ New Jeans ซึ่งไม่ใช่แค่นั้นวง LICE และ TWS ก็ก๊อปปี้ New Jeans ด้วยดราม่าทะลุลุกลามไปอีกวงเมื่อ I-LIT ได้ประกาศชื่อแฟนคลับว่าใช้ชื่อลิลลี่ซึ่งก็ดันไปคล้ายชื่อแฟนคลับของลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ใช้ชื่อว่าลิลลี่หรือในชื่อลิลลี่ก็ยังเกือบเหมือนชื่อของลิลลี่วง NMIX ทำให้แฟนๆหลายด้อมไม่ว่าจะเป็นแฟนๆของลิซ่าหรือวง NMIX ไม่พอใจจนในที่สุด Believe Lab ต้องแถลงการขอโทษและจะเปลี่ยนชื่อใหม่วันที่ 25 เมษายนมินฮีจินยังได้จัดโต๊ะแถลงข่าวที่ Korea Conference Center พร้อมมีการเปิดประเด็นร้อนหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปพบนักลงทุนจริง
มีการพูดคุยหลายเรื่องรวมถึงเรื่องที่อยากเป็นเจ้าของค่าย Adore แต่เธอบอกว่าไม่สามารถทำได้เธอโต้แย้งได้ว่าเรื่อง BTS ที่ก๊อปคอนเซปต์ของเธอนั้นเธอไม่เคยพูดมีการพาดพิงศิลปินอื่นในการแถลงข่าวเช่นเรื่องของ Hype ได้เดบิวต์เลเซอร์ฟิล์มก่อน New Jeans ซึ่งเป็นการผิดสัญญาของบังชีฮยอกที่เคยสัญญาไว้มีการพาดพิงถึงซากุระและคิมแชวอนสมาชิกวงด้วยมีการเปิดเผยแชทของเธอกับบังชีฮยอกรวมถึง CEO พักจีวอนซึ่งมีการพูดถึงวง aespa และเหตุผลที่เธอออกจากค่ายเดิมหรือก็คือ SM นั่นเองมินฮีจินยังปฏิเสธด้วยว่าไม่ได้วางแผนที่จะแยกตัวหรือสิทธิ์ในการบริหารทั้งหมดเธอตัดพ้อว่าค่าย Adore เหมือนคนนอกรีดถูกกลั่นแกล้งจากค่าย Hype และประเด็นเรื่องการพูดคุยกับคนทรงเธอมีการปรึกษาจริงตามที่เป็นข่าวแต่เป็นการทำเพื่อคลายความสงสัยรวมถึงการวางแผนงานและกล่าวว่า Hype ละเมิดความเป็นส่วนตัวในเรื่องนี้ต่อมาทาง Hype ก็แถลงโต้กลับและเตรียมการดำเนินคดีเพิ่มเติมกับมินฮีจินในข้อหาการละเมิดต่อหน้าที่และข้อหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งบอกว่ามีการกล่าวอ้างที่ไม่เป็นความจริงทาง Hype สามารถหักล้างแต่ละประเด็นได้ด้วยหลักฐานที่มีอยู่แต่ไม่คุ้มที่จะตอบโต้และแจ้งให้มินฮีจินคืนทรัพย์สินข้อมูลของบริษัทและตอบกลับทีมออดิตในทันที Hype ยังได้พูดถึง New Jeansที่กำลังจะคัมแบ็กด้วยว่าระหว่างนี้ Hype จะดูแลสุขภาพจิตและอารมณ์ของศิลปินในสังกัดอย่างเต็มที่และให้การซัพพอร์ตในการคัมแบ็กครั้งนี้โดยทางบริษัทจะประชุมกับตัวแทนกฎหมายของสมาชิกวงให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพื่อเป็นการพิจารณาแผนปกป้องจากการกระทำใดๆก็แล้วแต่ในอนาคตและได้เรียกร้องให้มินฮีจินลาออกจากตำแหน่งโดยเร็วเนื่องจากเธอพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่เหมาะสมกับตำแหน่งพร้อมทั้งให้หยุดพาดพิงศิลปินคนอื่นรวมถึงผู้ปกครองศิลปินเพราะเป็นการลดทอนคุณค่าของศิลปินค่าย Believe Lab ยังได้แถลงประกาศฟ้องมินฮีจินโดยกล่าวหาว่า CEO มินฮีจินขัดขวางธุรกิจและหมิ่นประมาทซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายโดยการอ้างข้อมูลเท็จเพียงฝ่ายเดียวต่อบริษัทและศิลปินของบริษัททาง Believe Lab ยังได้ยื่นฟ้องเพิ่มเติมพร้อมกับมีการปล่อยคลิปจุดยืนของวง I-LIT เกี่ยวกับการกล่าวอ้างเรื่องการลอกเลียนแบบโดยได้ลงคลิปในวันที่ 10 มิถุนายนทางช่อง Believe Lab อีกด้วยทางด้านตำรวจก็เริ่มสอบสวนจำเลยที่ 1 เมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมาในคดีความที่ค่าย Hype กล่าวหามินฮีจินว่าละเมิดความไว้วางใจสถานีตำรวจยงซานในกรุงโซลได้แถลงวันที่ 17 ว่ามีการเรียกเจ้าหน้าที่ฝั่งตัวแทนมินฮีจินแล้วและกำลังทำการสอบสวนอยู่รวมถึงมีการวางแผนจะเรียกตัวผู้กล่าวหามาสอบปากคำเพิ่มเติมตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปตามที่ตำรวจระบุว่ามีจำเลย3คนในคดีนี้ซึ่งก็รวมถึงมินฮีจินด้วยในขณะเดียวกันทางด้านของมินฮีจินก็คาดว่าจะไปให้การกับตำรวจหลังจากจบงานแฟนมิทติ้งของวง New Jeans ที่โตเกียวโดมซึ่งเป็นกิจกรรมที่ญี่ปุ่นโดยมีกำหนดจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้แม้ว่าปัญหาของมินฮีจินจะยังไม่ได้ข้อสรุปแต่น้องๆ New Jeans ก็ยังเดินหน้าทำกิจกรรมที่วางเอาไว้ต่อไปโดยพวกเธอมีกำหนดเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นโดยได้ปล่อยเพลง Right Now ออกมาก่อนในวันที่ 17 มิถุนายนมิวสิกวิดีโอเพลง Right Now จะมีการคอลลาบอเรชันร่วมงานกับทาคาชิมุราคามิศิลปินชาวญี่ปุ่นผู้มีชื่อเสียงจากการออกแบบดอกไม้สีรุ้งอันเป็นเอกลักษณ์ของเขารวมไปถึงจะเป็นการร่วมงานครั้งที่ 2 ของ New Jeans กับ The Powerpuff Girls อีกด้วยและ New Jeans ก็ได้เดบิวต์ที่ญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการในวันที่ 21 มิถุนายนโดยการปล่อย Supernaturalซึ่งเพลงนี้จะได้ฟาเรล วิลเลียมส์โปรดิวเซอร์นักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังมาร่วมทำเพลงให้โดยเพลงนี้จะใช้แซมเปิลจากเพลงปี 2009 ของเขา Back of My Mind ที่ร้องร่วมกับมานามิศิลปินชาวญี่ปุ่นที่จะทำการเรียบเรียงใหม่ใน New Jack Swing Style ซึ่งการเดบิวต์เพลงญี่ปุ่นจะถือเป็นการโปรโมทที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกของวงโดยมีการจัดแฟนมิทติ้ง Bunny's Camp 2024 โตเกียวโดมในวันที่ 26 ถึง 27 มิถุนายนอีกทั้ง New Jeans ก็ยังมีแผนที่จะปล่อยอัลบั้มใหม่ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้อีกด้วยรอติดตามกันได้เลยนอกจากในเรื่องของผลงานเพลงแล้ว New Jeans ก็ยึดครองความนิยมมากมายตลอดช่วงเกือบ 2 ปีที่ผ่านมาโดยมีการร่วมงานกับแบรนด์ดังต่างๆทั้งแบบเดี่ยวและทั้งวงการได้ถูกรับเลือกให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของแบรนด์แฟชั่นของบรรดาสมาชิกวงไม่ว่าจะเป็นมินจีกับการเป็นแอมบาสเดอร์ของ Chanel ฮันนี่เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Gucci
และ Global Makeup Ambassador ของ Armani รวมถึงได้เป็น Global Ambassador ให้กับแบรนด์รองเท้า UGG แบรนด์รองเท้าสัญชาติออสเตรเลียด้วย Daniel เป็นแบรนด์ Ambassador ให้กับ Burberry และ Yves Saint Laurent Beauty รวมถึงยังได้เป็น Global Ambassador ให้กับ Celine อีกด้วย Herin ได้เป็น Ambassador ให้กับ Dior Yein ได้เป็นแบรนด์ Ambassador ให้กับ Louis Vuitton งานแรกของพวกเธอในวงการโฆษณาแบบเต็มวงคือ SK Telecom ที่ได้โปรโมท iPhone 14 Pro ตามด้วยการถูกรับเลือกให้เป็น Global Ambassador ของ Musinsa แพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์หลังจากนั้นก็มีงานรัวๆตั้งแต่ปี 2022 ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เสื้อผ้า OIOI สื่อการเรียนการสอน Mega Study Newso ธนาคารชินฮันร่วมงานกับ New Deck ที่มีการขายเค้กน้องกระต่ายปี 2023 ก็มีงานโฆษณาแล็ปท็อป LG Gram Starมินจีและแฮรินได้ร่วมในแคมเปญ A Feel for Every You ของ Nike Leggings แว่นตาคาริน New Jeans Chicken Dance Campaign เซตอาหาร McDonald's X New Jeans Contact Lens O-Lens ร่วมงานกับ Nike แบบเต็มวงในแคมเปญ Air Max แคมเปญครบรอบ 150 ปี 501 ของ Levi's ร่วมงานกับแบรนด์เครื่องดื่ม Coca-Cola ทั้งในโค้กซีโร่และโค้กออริจินอลเครื่องประดับ Stonehenge Nike Football โปรโมท iPhone 14 Pro ใน MV ETA ห้างสรรพสินค้าฮุนไดร้านค้าปลอดภาษีขนมเปเปโร่ร่วมงานกับ SK Telecom อีกครั้งในการโปรโมท iPhone 15 Pro Titanium หมากฝรั่ง 5 รส Lotte New ของ Lotte และเปเปโร่คอลเลกชันใหม่ร่วมงานต่อเนื่องกับ Musinsa และชินฮันแบงค์ปี 2024 ก็มีการโปรโมทกับโค้กอีกครั้งออกคอลเลกชันใหม่ของ Stonehenge ร่วมงานกับแบรนด์ Calvin Klein บัตรเดินทางของชินฮันแบงค์ Olen 24 SS แชมพู Essential ที่เป็นสปอนเซอร์ในเพลง Bubblegum และ New Jeans X PUBG รวมจะมีอีกหลายๆแบรนด์แน่นอนในอนาคตและนี่คือทั้งหมดของวง New Jeans ที่เราได้รวบรวมไว้ในคลิปนี้เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราได้รวบรวมมาหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอยากเสริมเพิ่มเติมอะไรคอมเมนต์บอกเรากันได้สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องโอติงเราจะก้าวไปสู่100,000 ซับด้วยกันรวมถึงอย่าลืมช่องทางการติดตามของเราทุกช่องทางด้วยนะครับอันยอง